สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ชุมชนแจมเพของเรานะครับเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับว่าวันนี้เรามีสาระอะไรมาฝากทุกท่านกันนะครับการเก็บเงินแสนแรกนั้นทำได้อย่างไรมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับใครๆหลายๆคนนะครับแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากของใครหลายๆคนเช่นกันนะฮะลองไปศึกษาแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับวิธีการเก็บเงินแสนแรกนั้นเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน6วิธีนะครับก็เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับลองแบ่งเงินออมไว้ก่อนนะครับการแบ่งเงินออมไว้ก่อนอาจจะเดือนละ500หรือ 1,000 บาทโดยแยกเงินออมและเงินค่าใช้จ่ายเนี่ยออกจากกันให้ชัดเจนนะครับที่ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยเราจะไม่นำเงินออมก้อนนี้เนี่ยมาใช้เด็ดขาดนะครับหรือห้ามยืมเงินออมมาใช้แล้วก็ค่อยใช้คืนตัวเองนะครับแบบนี้ห้ามทำนะครับซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างอิสระมากขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ว่าอย่างไรเราก็มีเงินออมที่เรากันไว้แล้วนั่นเองนะครับหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าใช้จ่ายแล้วก็ค่อยนำมาออมนะครับซึ่งส่วนมากตรงนี้เนี่ยจะใช้จ่ายจนหมดหรือเหลือเงินออมในสัดส่วนที่น้อยหรือบางครั้งเนี่ยไม่เหลือเงินเก็บเลยนะครับข้อที่2นะครับลองลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับเราต้องเริ่มปรับวิธีคิดหรือ mindset ต่อการใช้จ่ายทางการเงินเนี่ยให้รู้จักคุณค่าของเงินมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจโดยคุณต้องรู้ว่าสิ่งใดที่คุณเนี่ยใช้จ่ายแล้วเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือไม่สามารถลดลงหรือตัดทิ้งได้นะครับสิ่งไหนที่คุณยอมเป็นหนี้จนถึงวันที่สามารถชำระหนี้จนหมดแล้วเนี่ยแล้วสิ่งนั้นไม่เสื่อมราคาหรือกลับกันนะครับอาจจะมีราคาที่สูงขึ้นหรือมูลค่าเท่าเดิมนะครับตรงนี้ไม่สามารถระบุแน่ๆชัดนะครับขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนนะครับเช่นบางคนอาจจะจำเป็นต้องมีรถยนต์เพื่อใช้ในการทำงานนะครับแต่อาจจะเพิ่งเริ่มทำงานรายได้ต่อเดือนยังอยู่ในระดับที่น้อยหรือความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับการซื้อรถมือหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการก่อหนี้ก้อนใหญ่หรือใช้เวลาในการชำระเนี่ยใช้เวลาในการผ่อนเนี่ยค่อนข้างนานนะครับซึ่งทำให้ต้องเผชิญอัตราดอกเบี้ยที่สูงโดยอาจจะลองเปลี่ยนเป็นการซื้อรถมือสองในสภาพที่พอใช้งานได้มาใช้ก่อนนะครับอาจจะทำให้เราสามารถประหยัดเงินได้มากขึ้นเพราะถึงอย่างไรรถยนต์ในตลาดก็มีมูลค่าที่ลดลงอยู่แล้วนะครับเมื่อผ่านไป 3-7 ปีนะครับโดยตลอดระยะเวลาที่คุณใช้รถเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องมีค่าบำรุงรักษาต่างๆตลอดทางนะครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนรถเป็นคันที่2แล้วนะครับคุณอาจจะเริ่มซื้อรถมือหนึ่งเนี่ยตอนที่อายุ 35-40 ปีได้นะครับเพราะว่าจนถึงตอนนั้นเนี่ยคุณเองก็มีความสามารถในการชำระหนี้ที่สูงขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นมีเงินดาวมากขึ้นนะครับระยะเวลาผ่อนชำระลดลงนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับข้อสำคัญนะครับสิ่งที่เป็นตัวล้างความสำเร็จของคุณคือการก่อนหนี้ที่ไม่จำเป็นการใช้จ่ายเกินตัวการต้องมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นนะครับหรือว่าของมันต้องมีนะฮะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินหรูหราเพื่อให้ใครดูนะครับเพราะไม่มีใครสนใจชีวิตคุณหรอกนะฮะเวลาที่คุณไม่สามารถหาเงินมาใช้จ่ายหนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมลดสิ่งเหล่านี้ลงเนี่ยคุณก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่3นะครับการตั้งเป้าหมายใหญ่และเป้าหมายย่อยไว้แบบขั้นบันไดนะครับแน่นอนครับว่าการจะเก็บเงินแสนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับใครหลายคนนะครับและดูจะเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานานและอาจจะทำให้เกิดความท้อแท้ใจนะฮะบางครั้งต้องเลิกล้มความตั้งใจลงไปกลางทางนะครับดังนั้นเนี่ยให้ลองตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้กับตัวเองนะครับเช่นฉันจะเก็บเงินทุกวิถีทางนะครับให้ได้ 100,000 บาทแรกภายใน5ปีและในปีแรกฉันจะเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีทั้งเป้าหมายใหญ่และก็เป้าหมายย่อยนะครับไว้ให้กำลังใจตัวเองนะครับซึ่งการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10,000 บาทแรกก่อนเนี่ยก็อาจจะตกประมาณเดือนละ 1,000 บาทนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราทำได้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไปมากขึ้นนะครับซึ่งหากผ่านเป้าหมายแรกนี้ไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถเก็บเงินได้ถึง 100,000 บาทสำเร็จได้ภายใน5ปีที่ตั้งไว้นะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับหากเราทำในข้อถัดไปนะครับข้อ4นะครับเริ่มศึกษาและลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่ดีนะครับสมมุติว่าคุณเก็บเงินจนใกล้จะครบ 100,000 บาทแล้วเนี่ยหากว่าคุณใช้วิธีเก็บเงินสดเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาที่นานมากขึ้นเช่นหากคุณสามารถเก็บเงินได้เดือนละ 1,000 บาทเท่ากับว่าคุณต้องใช้เวลาประมาณ8ปีนะครับในการเก็บเงิน 100,000 บาทแรกของคุณซึ่งเดิมเนี่ยคุณอาจจะตั้งเป้าไว้ที่5ปีเท่านั้นนะครับ
แต่หากคุณเริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะครับสมมุติเดือนละ 1,000 บาทนะครับเช่นฝากประจำที่มีผลตอบแทนประมาณ 1.5% ต่อปีหรือคุณอาจจะศึกษาลงทุนในกองทุนหรือหุ้นที่มีผลตอบแทนมากขึ้นนะครับเมื่อมีผลตอบแทนมากขึ้นเช่น 3% ต่อปีเนี่ยคุณก็จะใช้เวลาเหลือประมาณ7ปีเท่านั้นนะครับเท่าที่ฟังมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับงั้นให้ลองศึกษาในข้อถัดไปนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยการลงทุนทุกอย่างเนี่ยต้องมีการศึกษาข้อมูลให้เข้าใจนะครับอย่างละเอียดและคุณต้องสามารถยอมรับระดับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับและจำไว้ว่าคุณไม่ควรที่จะสูญเสียเงินต้นระหว่างทางที่คุณลงทุนนะครับข้อ5นะครับลองเพิ่มจำนวนเงินที่ออมนะครับเมื่อคุณลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในข้อที่2ไปได้แล้วเนี่ยให้ลองนำเงินส่วนนี้มาลงทุนเพิ่มดูนะครับจะทำให้ระยะเวลาที่คุณต้องใช้ในการเก็บเงินเนี่ยหรือทำให้ถึงเป้าหมายเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเช่นหากคุณสามารถเพิ่มเงินออมจาก 1,000 บาทต่อเดือนเป็น 1,650 บาทต่อเดือนได้เนี่ยที่ผลตอบแทน 1.5% ต่อปีคุณจะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ5ปีนะครับซึ่งจากเดิม8ปีนะครับซึ่งถ้าคุณค่อยๆเพิ่มเงินจำนวนเงินออมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ย่อมทำให้คุณถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นนะครับหรือเมื่อคุณได้รับผลตอบแทนในรูปเงินปันผลหรือผลตอบแทนอื่นๆนะครับให้คุณนำเงินเหล่านั้นเนี่ยกลับเข้ามาทบลงทุนต่อไปนะครับอย่านำไปใช้จ่ายนะครับเพราะที่ข้อ1คุณได้ปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าคุณจะไม่นำเงินออมหรือเงินลงทุนมาใช้จ่ายนะครับเพราะว่าคุณแยกกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้คุณถึงเป้าหมายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นก็อาจจะเพิ่มจาก 1,650 บาทต่อเดือนเป็น 1,800 บาทต่อเดือนนะครับก็จะใช้เวลาออมทั้งสิ้น4ปีครึ่งเท่านั้นก็จะลดลงจาก5ปีจากเดิมนะครับหรือออมในรูปเหรียญและเงินทอนที่ได้มานะครับนำไปหยอดใส่กระปุกนะครับหรือลิ้นชักที่ห้องพักนะครับซึ่ง1บาทเนี่ยก็มีค่านะครับลองสะสมแบบลืมๆไปเลยก็ได้ครับลองสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านไปก็ลองนำออกมานับดูนะครับอาจจะได้หลายพันบาทเลยทีเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าการทวีคูณดอกเบี้ยทบต้นนะครับหรือ compounding effect นะครับซึ่งเป็นการนำผลตอบแทนที่ได้กลับมาใส่ลงทุนต่อนะครับแล้วก็เพิ่มเงินออมเดิมเข้าไปทุกเดือนนะครับก็จะช่วยให้มูลค่าของสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นและจะช่วยลดเวลาในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะการมีเงินออมต่อเดือนที่มากขึ้นเนี่ยย่อมทำให้มีผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับข้อที่6นะครับลองสร้างวินัยทางการเงินที่ดีนะครับสุดท้ายที่พูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับหากคุณขาดวินัยหรือการควบคุมจิตใจตัวเองนะครับการควบคุมจิตใจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วในการเงินนะครับในการกำจัดความคิดที่ว่าของมันต้องมีการควบคุมจิตใจไม่ให้คุณนำเงินออกมาใช้ระหว่างทางนะครับการมีวินัยในการคอยทำให้ตัวเองสามารถหักเงินออมก่อนเอาไปใช้จ่ายได้ในทุกๆเดือนนะครับการควบคุมตัวเองไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัวนะครับการทำบันทึกรายรับรายจ่ายในทุกๆเดือนซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะครับที่ช่วยให้เราสามารถรู้สัดส่วนค่าใช้จ่ายของเราคร่าวๆนะครับว่าเราใช้จ่ายอะไรบ้างค่าใช้จ่ายอะไรเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดนะครับหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นที่เราตัดออกได้เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราสามารถจัดการค่าใช้จ่ายในข้อที่2ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับว่าเราควรลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนลงนั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยใช้วิธีการจัดธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ของตัวเองนะครับเช่นนำธนบัตร 1,000 บาทไว้ในสุดนะครับแล้วก็เรียงออกมาเรื่อยๆจนถึงธนบัตรใบละ20 บาทนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้เราค่อยๆทยอยใช้เงินจากธนบัตรใบละ20 บาทไปก่อนนะครับไปจนถึงธนบัตรใบละ 1,000 บาทนะครับพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆไล่จาก20ไปถึง 1,000 นะครับพอไปถึง 1,000 เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากแตกแบงค์พันนะครับมันก็จะช่วยได้เยอะมากในการออมเงินเพราะหากเราไม่ได้เรียงธนบัตรเนี่ยใส่แบบปนไปปนมาเนี่ยนะครับบางครั้งเราจ่ายแบงค์ร้อยบางครั้งเราจ่ายแบงค์พันนะครับมันก็จะทำให้เราหยิบใช้จ่ายเนี่ยแบบไม่ได้ไต่ตองนะครับแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยก็เป็นยุคสมัยของสังคมไร้เงินสดนะครับการจัดธนบัตรนี้ก็อาจจะบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ธนบัตรนะครับก็อาจจะทำได้ยากกว่าเดิมนะครับก็ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีที่เข้ากับตัวเองดูเช่นให้กำหนดไว้ว่าเราจะเหลือเงินคงบัญชีไว้ที่ 1,000 บาททุกเดือนนะครับเพื่อให้สามารถนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปออมเพิ่มเติมในข้อที่5ได้เช่นเหลือเงินในบัญชี 1,789 บาทนะครับก็ให้ลองบอกตัวเองว่าให้ใช้เพียงแค่789 บาทหรือ
เหลือเงินในบัญชี789 บาทในวันถัดไปเนี่ยก็จะมีเงินเดือนเข้ามาและให้ลองใช้จ่ายแค่289 บาทดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเหลือเงิน500 บาทในวันนี้เนี่ยเพื่อไปทบกับเงินเดือนที่เข้าใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนเงินที่ออมเข้าไปอีกนะครับโดยสรุปเนี่ยคุณอาจจะปรับแผนต่างๆให้คุณรู้สึกสบายนะครับไม่เข้มงวดจนเกินไปแต่ก็ไม่เหลวไหลจนเกินไปนะครับเพราะหากเข้มงวดเกินไปเนี่ยคุณอาจจะทนไม่ไหวและยกเลิกไประหว่างทางนะครับนั่นก็ยิ่งทำให้คุณไม่มีกำลังใจในการเริ่มสร้างความมั่งคั่งนะครับมันก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะล้มเลิกไปในที่สุดนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากไว้กับคำสอนของครอบครัวนะครับที่ยึดถือไว้ตลอดนะครับพ่อแม่มั่งมีลูกไม่รู้จักรักษาไว้ไม่รู้จักหาเพิ่มไม่รู้คุณค่าวันหนึ่งก็หมดได้พ่อแม่ไม่มั่งมีลูกรู้จักหาเพิ่มรู้จักคุณค่ารู้จักรักษาไว้วันหนึ่งก็มั่งมีได้ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังวิดีโออันนี้นะครับหากวิดีโออันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์เนี่ยการแชร์ก็ถือเป็นการให้กำลังใจเรานะครับในการสร้างเนื้อหาดีๆและเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราพัฒนาคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ